ธนูเทพเจ้าผู้ที่คู่ควรเท่านั้นจึงจะยกมันได้ในป่าอันมืดมิดนางยักษ์หิทิมพีพยายามบอกให้พีมะบุตรแห่งพระวายุที่นางหลงรักให้พีมะปลุกพี่น้องแล้วพากันรีบหนีไปก่อนที่พี่ชายผู้โหดเหี้ยมของนางจะมาถึงแต่พีมะไม่ยอมหนีตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยกลัวผู้ใดแล้วเหตุใดข้าจึงต้องกลัวพี่ของเจ้าด้วยหากพี่เจ้าต้องการกินคนในครอบครัวของข้าจะต้องข้ามศพข้าไปก่อนไม่นานครับเสียงฝีเท้าอันหนักหน่วงก็ดังก้องมาจากป่าลึกพื้นดินสั่นสะเทือนกิ่งไม้หักโค่นแล้วปรากฏร่างมหึมาของหิทิมพะทันทีที่หิทิมพะได้เห็นน้องสาวของตนเองยืนอยู่ข้างมนุษย์หิทิมพะก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้าวิ่งเข้าไปต่อสู้กับพีมะบุตรแห่งพระวายุในทันทีต่อสู้ของทั้งสองเนี่ยทำให้ผืนป่าสั่นสะเทือนแต่พีมะก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยจับหิทิมพะทุ่มกระแทกต้นไม้ใหญ่จนหักโค่นดินแตกกระจายปลุกเหล่าปานดบที่กำลังหลับอยู่ให้ตื่นขึ้นทุกคนเนี่ยต่างก็ตกตะลึงเลยนะครับเมื่อตื่นขึ้นมาเห็นว่าพีมะกำลังต่อสู้กับยักษ์ร่างมหึมาก่อนที่พีมะจะสังหารยักษ์หิทิมพะลงได้ด้วยตัวคนเดียวหลังจากที่ยักษ์ร้ายตายลงไปแล้วนางหิทิมพีก็เข้ามาขอความเมตตาจากนางกุนตีและยุทธิถิระข้าได้มอบหัวใจให้กับพีมะไปแล้วให้พีมะรับข้าเป็นภรรยาและอยู่ครองรักกันด้วยเถิดตอนนี้ข้าไม่เหลือผู้ใดแล้วตัวข้าเป็นเผ่าพันยักษ์คงไม่มีผู้ใดรักข้าได้เท่าพีมะอีกแล้วในตอนแรกเนี่ยทุกคนก็ลังเลนะครับเพราะพวกเขายังคงอยู่ระหว่างการหลบหนีไม่อาจจะลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่ได้นานแต่เมื่อเห็นถึงความจริงใจของนางยักษ์และรักแท้ที่นางมีให้กับพีมะนางกุนตีก็ยอมให้พีมะแต่งงานกับนางหิทิมพีตอนนี้เจ้ามีเราแล้วจงมากับเราเถิดแต่หากว่าพีมะมีบุตรแล้วเขาจะต้องเดินทางต่อไปพร้อมพี่น้องของเขานางยักษ์หิทิมพีเนี่ยก็รับปากก่อนจะร่วมเดินทางไปกับพวกพี่น้องปานดบจนไปถึงยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พวกเขาก็ตั้งบ้านอาศัยอยู่ด้วยกันที่นั่นไม่นานครับนางกุนตีที่เห็นว่านางหิทิมพีกับพีมะรักใคร่กันดีนางจึงจัดให้ทั้งสองแต่งงานอยู่กินร่วมกันนับตั้งแต่นั้นจนกระทั่งพีมะมีลูกกับนางยักษ์ชื่อว่าคัตโตตกัดแปลว่าศีรษะล้านพี่น้องปานดบทุกคนก็ช่วยกันดูแลลูกของพีมะเป็นอย่างดีหลานคนแรกกันสุดๆจนเวลาผ่านไปพักหนึ่งครับฤาษีวายาตก็ได้ถอดจิตมาบอกกับทุกคนว่าถึงเวลาแล้วที่เหล่าปานดบจะต้องเริ่มเดินทางไปยังเมืองเอกจักรเหล่าปานดบทั้งหลายจึงขอลานางยักษ์หิทิมพีและคัตโตตกัดเพื่อออกเดินทางกันต่อท่านจะไปแล้วหรือหิทิมพีดูแลตัวเองให้ดีนะคัตโตตกัดเนี่ยก็ก้มกราบพีมะนางกุนตีและเหล่าลุงทั้ง4คนของเขาพร้อมกับให้คำมั่นว่าหากวันใดเรียกหาข้าจะรีบไปทันทีจากนั้นเหล่าปานดบก็ปลอมตัวเป็นพราหมณ์เร่ร่อนแล้วออกเดินทางกันต่อไปไม่นานครับพวกเขาก็ไปถึงเมืองเอกจักรแล้วได้ไปอาศัยอยู่ในบ้านของพราหมณ์ผู้ยากจนคนหนึ่งพราหมณ์ผู้น่าสงสารคนนั้นเนี่ยนะครับได้เล่าเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจให้แก่พวกเขาได้ฟังว่ามีรากสดตนหนึ่งที่ชื่อว่าพกะหรือพกาศูนย์อาศัยอยู่ใกล้ๆเมืองคอยออกมาข่มขู่และทำร้ายคนในหมู่บ้านระแวกป่าจนชาวบ้านหวาดกลัวชาวบ้านผู้ที่ลำบากอยู่แล้วก็ต้องส่งเกวียนพร้อมกับอาหารจำนวนมากไปให้มันต้องเอาวัวควายข้าวและก็คนไปถวายแก่พกาศูนย์เป็นประจำเพื่อให้คนอื่นๆในหมู่บ้านยังคงดำรงชีวิตต่อไปได้จนกระทั่งวันหนึ่งครับก็ถึงคราวของครอบครัวพราหมณ์เจ้าของบ้านที่เหล่าปานดบอาศัยอยู่ที่จะต้องส่งบรรณาการให้แก่พกาศูนย์ทั้งบ้านจึงเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้เพราะไม่ว่าจะส่งใครไปก็ตามคนนั้นก็จะต้องตายพี่จะรีบไปแล้ว
รีบหนีออกมานะ นางกุนตีที่สงสารครอบครัวพราหมณ์อย่างมาก จึงเสนอตัวให้พีมะไปแทน พวกท่านไม่ต้องกังวลไปเลย เราจะให้พีมะ เอาเกวียนไปส่งแทนท่านเอง พีมะได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ยิ้มเลยครับ เดี๋ยวข้าจะจัดการมัน ให้เหลือแต่ซากไปเลย ในเช้าวันต่อมาครับ พีมะจึงลากเกวียนพร้อมด้วยอาหารจำนวนมากมายมหาศาลเข้าไปในป่าตรงเข้าไปสู่ถิ่นของพกาสูรพอไปถึงที่อยู่ของพกาสูรพีมะกลับไม่ได้เอาอาหารไปให้ยักษ์นะครับ เขากลับนั่งลงกินอาหารที่ขนมาทั้งหมดเองอย่างสบายใจ ทั้งข้าว เนื้อ ผลไม้พร้อมเครื่องดื่มที่ชาวบ้านเตรียมไว้ให้กับเจ้ายักษ์ก็ถูกพีมะกินเข้าไปจนเกลี้ยง เมื่อพกาสูรออกมาเห็นมันก็โกรธมากคำรามออกมาดังลั่นป่าเพราะไม่เคยเห็นมนุษย์คนใดที่กล้ากินอาหารของมันแบบนี้มาก่อนเลยพกาสูรเนี่ยพุ่งเข้าใส่พีมะทันทีทั้งคู่ปะทะกันอย่างรุนแรงต้นไม้ใหญ่ถูกถอนขึ้นมาใช้เป็นอาวุธพีมะเนี่ยก็ไม่หวั่นไหวครับใช้พละกำลังมหาศาลของเขาต่อสู้กับพกาสูรอย่างดุเดือดจนในที่สุดพีมะก็สามารถสังหารเจ้ายักษ์กินคนลงได้เมืองเอกจักรจึงได้หลุดพ้นจากความหวาดกลัวที่ครอบงำมานาน ขอบคุณท่านแทนคนทั้งหมู่บ้านนี้ด้วยนะ แค่นี้เล็กน้อยมากเลยท่าน หลังจากนั้นไม่นานครับก็ได้มีพราหมณ์ผู้แก่เรียนคนหนึ่งเดินทางมาพักที่บ้านหลังเดียวกัน และก็เล่าเรื่องข่าวใหญ่จากแคว้นปัญจาละให้ฟังว่าอีกไม่นานท้าวทรุปัตกษัตริย์แห่งปัญจละจะจัดพิธีสยุมพรท้าวทารุปัตกษัตริย์แห่งปัญจาละกำลังจะจัดพิธีสยุมพรให้แก่ธิดาของตนนางผู้นั้นก็คือเทราปตีหญิงงามผู้ถือกำเนิดจากกองไฟศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้ยินชื่อนี้เหล่าปานดบทั้ง5ก็รู้สึกเหมือนชะตากำลังเรียกหาพวกเขาปรารถนาจะไปร่วมพิธีนี้ด้วยก็เลยตัดสินใจออกเดินทางไปยังแคว้นปัญจาละโดยยังคงปลอมตัวเป็นพราหมณ์เช่นเดิมแล้วไปอาศัยอยู่ในบ้านของช่างปั้นหม้อคนหนึ่งเดินทางมาเหนื่อยดื่มน้ำก่อนเถิดท่านพราหมณ์เมื่อพิธีสยุมพรของนางธราวปตีถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กษัตริย์และนักรบจากทั่วชมพูทวีปต่างก็เดินทางมาร่วมงานทุกคนจะได้เห็นฝีมือที่แท้จริงของข้าฝีมือของเจ้ายังห่างชั้นจากข้ามากนักคันธนูนั้นต้องเป็นของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นเช่นนั้นก็เตรียมยอมแพ้ให้ข้าได้เลยเหล่าปานดบเนี่ยนะครับก็ให้นางกุนตีอยู่ที่บ้านแล้วก็พากันออกเดินทางไปร่วมพิธีพร้อมกันซึ่งพิธีการสยุมพรครั้งนี้นะครับท้าวทรุปัตได้จัดให้มีการประลองธนูเนื่องจากท้าวทรุปัตนั้นหวังลึกๆอยู่ในใจว่าอยากจะได้อรชุนผู้เก่งกาจเรื่องการยิงธนูมาเป็นลูกเขยงานสยุมพรครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากข้าได้ยินว่าการประลองครั้งนี้ไม่ธรรมดาเลยซึ่งเขายังมีความเชื่ออยู่เล็กๆนะครับว่าเหล่าพี่น้องปานดบยังไม่ตายและอาจจะมาร่วมพิธีนี้ท้าวทรุปัตจึงได้สั่งให้ช่างทำธนูขนาดใหญ่พิเศษขึ้นมามันมีน้ำหนักมหาศาลขึงด้วยเหล็กเส้นยากมากที่คนธรรมดาทั่วไปจะสามารถใช้งานได้นอกจากนี้เป้าที่ใช้ในการยิงยังไม่อยู่นิ่งเพราะเป็นเป้ารูปปลาที่ถูกแขวนอยู่บนยอดเสาและส่งเงาสะท้อนของมันลงมายังอ่างน้ำที่อยู่ข้างล่างโดยผู้ประลองเนี่ยนะครับจะต้องมองเงาในอ่างน้ำแล้วยิงให้ถูกตาปลาที่ลอยไปลอยมาอยู่ให้ได้เท่านั้นจึงจะสามารถได้นางธราวปตีไปครอบครองในงานพิธีสยุมพรนี้นะครับมีการแบ่งวรรณะระหว่างกษัตริย์กับวรรณะพราหมณ์เอาไว้อย่างชัดเจนมีผู้ชมมาร่วมชมกันอย่างคับคั่งงานสยุมพรครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากจริงๆได้ยินว่ากติกาการประลองยากยิ่งนักไม่ใช่ผู้ใดก็ทำได้วันนี้คงได้เห็นยอดบุรุษที่แท้จริงเป็นแน่และในหมู่ผู้ชมอันทรงเกียรตินี้เองก็มีพระกิษณะอวตารภาคหนึ่งของพระนารายณ์กับพี่ชายพละรามเดินทางมาจากกรุงทวารกามาร่วมชมพิธีสยุมพรในครั้งนี้ด้วยทั้งคู่ที่สังเกตเห็นเหล่าพี่น้องปานดบเนี่ยก็จำได้ในทันทีเลยนะครับทุกคนเพราะพวกเขานั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนื่องจากนางกุนตีผู้เป็นมารดาของเหล่าปานดบนั้นเป็นพี่สาวของวสุเทพผู้เป็นบิดาของพระกิษณะนั่นเอง
เมื่อทุกคนเข้าสู่ลานพิธีกันเรียบร้อยแล้วเหล่ากษัตริย์ที่มีสิทธิ์ในการประลองเป็นกลุ่มแรกก็เริ่มทยอยออกมาหยิบธนูเพื่อยิงแต่เนื่องด้วยเพราะคันธนูนั้นมันถูกสร้างให้มีน้ำหนักมหาศาลทำให้ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาแทบจะยกธนูกันไม่ขึ้นด้วยซ้ำและแม้จะมีส่วนน้อยที่ยกธนูขึ้นได้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถจะยิงเป้าที่เล็งยากได้เลยสักคนซึ่งในหมู่กษัตริย์นั้นนะครับก็มีธุรโยธกับกันนะจากเมืองหัสตินาปุระที่มาเข้าร่วมพิธีสยุมพรกับเขาด้วยธุรโยธที่แม้จะยกธนูขึ้นแต่ก็พลาดเป้าไปอย่างน่าเสียดายส่วนกันนะผู้เก่งกาจด้านธนูก็ดันถูกนางธราวปตีหักหน้าตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มขณะที่กันนะยกธนูนางธราวปตีก็ได้เอ่ยขึ้นมาทันทีว่านางจะไม่ยอมแต่งงานกับบุตรของสารถีแน่นอนแม้ตอนนี้เขาจะกลายมาเป็นกษัตริย์แล้วก็ตามทำเอากันนะเนี่ยเจ็บใจมากและก็ยอมแพ้ไปทันทีหลังจากที่เหล่าวรรณกษัตริย์ได้ทดลองยิงธนูกันครบถ้วนหมดทุกคนแล้วลำดับต่อไปจึงเป็นโอกาสของพวกพราหมณ์ที่เรียงแถวกันออกมาเพื่อยิงธนูแต่ทว่าหลังจากที่พวกพราหมณ์ได้เห็นสภาพเหล่าเจ้าชายยอดฝีมือก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่มีพราหมณ์คนไหนเลยนะครับที่กล้าออกมาแสดงฝีมือตอนนั้นล่ะครับอรชุนจึงก้าวเท้าออกมาเพียงคนเดียวในหมู่พราหมณ์มากมายเสียงซุบซิบดังไปทั่วลานพิธีเพราะไม่มีใครคิดเลยว่าพราหมณ์ยากจนคนหนึ่งจะกล้าทำสิ่งที่กษัตริย์ทั้งหลายทำไม่สำเร็จแต่อรชุนก็ไม่สนใจเสียงเหล่านั้นเขาเดินเข้าไปยกคันธนูขึ้นมาอย่างมั่นคงเหนี่ยวสายมันได้อย่างง่ายดายแล้วก็ก้มมองเงาปลาในอ่างน้ำทุกสายตาจับจ้องไปที่อรชุนเพียงชั่วพริบตาเท่านั้นแหละครับลูกธนูก็พุ่งขึ้นไปบนอากาศทะลุเป้าปลาที่หมุนอยู่ด้านบนได้อย่างแม่นยำทั้งลานพิธีเงียบสงัดไปทันทีก่อนจะมีเสียงฮือฮาดังลั่นตามมานางธราวปตีในชุดสีแดงก็เดินลงมาพร้อมกับพวงมาลัยแล้วก็คล้องลงบนคอของอรชุนเป็นการประกาศว่านางได้เลือกเขาเป็นสามีแล้วชัยชนะของอรชุนนี้เองล่ะครับทำให้เหล่าวรรณกษัตริย์ไม่พอใจอย่างมากเหล่ากษัตริย์เนี่ยไม่พอใจที่พวกพราหมณ์เก่งกว่าตนจึงคิดว่าการประลองครั้งนี้ไม่โปร่งใสและเป็นการหยามเกียรติอย่างแรงความวุ่นวายจึงปะทุขึ้นพีมะกับอรชุนเนี่ยนะครับต้องยืนหยัดปกป้องธราวปตีจากเหล่ากษัตริย์ที่กรูเข้ามาเกิดเป็นการตะลุมบอลกันวุ่นวายพิธีสยุมพรจึงเต็มไปด้วยฝุ่นของการต่อสู้ตอนนั้นล่ะครับพระกฤษณะจึงก้าวออกมาจากฝูงชนด้วยท่าทีที่สงบและสง่างามแล้วยุติความวุ่นวายอธิบายให้ทุกคนยอมรับความจริงและผลของการตัดสินตามกติกาทุกคนจึงสงบศึกและพากันแยกย้ายกลับเมืองของตนเองไปส่วนอรชุนที่เป็นผู้ชนะก็พานางธราวปตีกลับบ้านไปหานางกุนตีตามธรรมเนียมประเพณีฝั่งท้าวทรุปัตย์ที่เข้าใจว่าลูกสาวได้แต่งงานกับพราหมณ์ยากจนก็รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวอย่างมากเลยนะครับกลัวว่าลูกสาวจะลำบากจึงให้ธริตตัดยุมนะพี่ชายของนางธราวปตีและทหารคนสนิทแอบติดตามน้องสาวไปด้วยแต่พอเมื่อธริตตัดยุมนะติดตามน้องสาวมาพวกเขาก็ได้พบกับความจริงว่าที่แท้พราหมณ์เหล่านี้ก็คือพวกปานดบธริตตัดยุมนะจึงรีบกลับไปรายงานท้าวทรุปัตย์ด้วยความยินดีว่าพวกพราหมณ์ยากจนเหล่านั้นแท้จริงแล้วก็คือเหล่าปานดบปลอมตัวมาร่วมพิธีตามที่ท้าวทรุปัตย์ต้องการเลยท้าวทรุปัตย์เนี่ยดีใจมากๆสั่งการให้บริวารนำขบวนไปรับนางกุนตีและลูกๆให้มาพำนักอยู่ในพระราชวังโดยด่วนทว่าเรื่องราววุ่นวายกลับกำลังเริ่มต้นขึ้นครับเมื่ออรชุนพานางธราวปตีกลับไปถึงบ้านช่างปั้นหม้ออรชุนก็ร่าเริงเข้าไปทักทายหยอกล้อกับแม่บอกให้แม่เนี่ยลองทายดูซิว่าวันนี้ลูกได้อะไรมาแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับนางกุนตีกำลังก้มหน้าก้มตาหุงข้าวทำกับข้าวไม่ทันจะได้หันไปมองลูกๆเธอจึงตอบกลับไปว่าได้อะไรมาก็แบ่งๆกันนะลูกคำพูดของนางกุนตีเนี่ยแหละครับทำเอาเหล่าปานดบถึงกับนิ่งอึ้งเนื่องจากคำพูดของแม่สำหรับพวกเขาแล้วมันถือเป็นคำประกาศสิทธิ์ที่ลูกๆจะต้องเชื่อฟังและทำตามจึงเกิดเป็นการถกเถียงระหว่างพี่น้องทั้ง5ขึ้นมาทันทีว่านางธราวปตีควรจะมีสามีเป็นปานดบทั้ง5คนหรือควรเป็นภรรยาของอรชุนเพียงคนเดียวเท่านั้น
ไม่นานครับพวกทหารจากเมืองปัญจาละก็มาถึงและเชิญให้พวกเขาเดินทางเข้าวังทันทีเพื่อจัดพิธีอภิเษกอย่างสมเกียรติเหล่าปานดบจึงต้องรีบเดินทางเข้าไปยังพระราชวังแล้วนำเรื่องที่กำลังถกเถียงไม่ลงตัวนี้ไปรายงานท้าวทรุปัตย์เรื่องนี้ล่ะครับกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเรียกประชุมกันโดยด่วนความเห็นเนี่ยแตกออกเป็น2 ฝ่ายถกเถียงกันว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ซึ่งขณะที่กำลังโต้เถียงกันอยู่นี่เองล่ะครับฤาษีวญาติปู่ของเหล่าปานดบก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อแก้ปัญหาฤาษีวญาติเนี่ยนะครับเล่าให้ทุกคนได้ฟังถึงสาเหตุของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นวันในอดีตชาตินั้นนางเทราปตีเคยบำเพ็ญเพียรบูชาพระศิวะแต่นางเทราปตีตื่นเต้นกับการขอพรครั้งแรกก็เลยพลั้งปากพูดขอสามีไปถึง5 ครั้งด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าพระศิวะจึงประทานพรให้แก่นางว่านางจะได้มีสามี5 คนตามคำขอนั้นและพรนั้นเองก็ได้มาส่งผลในชาตินี้แล้วเทราปตีจึงถูกลิขิตให้เป็นภรรยาของปานดบทั้ง5 คนหลังจากเหตุผลแห่งชะตากรรมถูกเปิดเผยแล้วท้าวทรุปัตย์จึงยอมรับและจัดพิธีอภิเษกให้นางเทราปตีกับปานดบทั้ง5อย่างสมเกียรติโดยจัดงานแต่งงานทั้งหมด5 วันให้นางเทราปตีแต่งงานกับปานดบทีละคนจนครบ5 คนและเพื่อจะไม่ให้ความรักกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างพี่น้องฤาษีนารถะจึงแนะนำให้พวกเขาตั้งกฎร่วมกันทั้งหมดจึงตกลงกันว่านางเทราปตีจะอยู่กับสามีปีละ1 คนเท่านั้นหากนางเทราปตีอยู่กับสามีคนไหนในปีนั้นคนอื่นๆก็ห้ามเข้าไปยุ่งโดยเด็ดขาดหากใครผิดสัจจะข้อนี้ก็จะต้องถูกเนรเทศให้ไปอยู่ป่าเป็นเวลา12 ปีทุกคนเนี่ยก็ตกลงที่จะทำตามกฎข้อนี้และอยู่ร่วมกันต่อไปอย่างมีความสุขครับ1 หญิง 5 ชายจะอยู่รอดได้จริงไหมการเดินทางสู่ดินแดนต้องห้ามของอรชุนจะน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันต่อในวันเสาร์นี้นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องดูดีนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางหนึ่งแล้วล่ะครับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่วันเสาร์นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย